ถมานะจะพานะตับนี่เขาต้องรอรถยกมายกนะต้องใช้รถเคนต้องรถเคนอย่างเดียวสองตับครับมีปักนะครับมาแล้ว นี่เด็กกันพอข้ามมาเดี๋ยวเราไปมันก็ไม่ตายแล้วจะถอยหลังก็ไม่ทันผมก็เลยเล่นมันกับคนไม่ทน โอ้กำลังจะไปไหนอะลุง เนี่ยไปขึ้นงานที่บริษัทตรงเนี้ย CR ตรงเนี้ย เสียอ่ะ เนี่ย